การ manage ค่าไฟเนี่ยมันมีวิธีทำยังไงได้บ้างเฮ้ยแขกออกแล้วเราส่งมิเตอร์ไฟเราคำนวณค่าไฟไปหรือยังมึงแอร์ทำงานหนักมากมันก็เลยกลายเป็นว่ากินไฟมากกินไฟถึงเดือนละประมาณ 3-4 พันบางทีแขกไม่อยากจ่ายค่าไฟครับสวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอกธนันท์ เย็นสอนบัวครับวันนี้ก็มาคุยกันต่อครับเรื่อง Airbnb ซึ่งวันนี้เรื่องที่ผมอยากจะพูดกับเพื่อนๆก็คือเรื่องค่าไฟครับซึ่งค่าไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในธุรกิจ Airbnb เพราะว่าค่าไฟโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยอาจจะสูงถึง10-20ถึงบางทีอาจจะ 30%เลยทีเดียวผมมีห้องอยู่ห้องนึงครับ25 ตารางเมตรเป็นสตูดิโอแต่ว่ากินไฟถึงเดือนละประมาณ 3-4 พันครับบางทีถ้าเกิดเจอแขกโหดๆเปิดไฟทิ้งเอาไว้ซึ่งค่าเช่าตรงนั้นเนี่ยทางเจ้าของห้องหรือทางผมเนี่ยได้อยู่แค่ประมาณ17,000-18,000ค่าไฟล่อไป 4-5 พันเนี่ยคิดดูเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับที่เราจะต้อง manage ซึ่งวันนี้ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆครับว่าการ manage ค่าไฟเนี่ยมันมีวิธีทำยังไงได้บ้างข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดเรารวมค่าไฟไปอยู่ในค่าเช่าแล้วเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็มีอยู่2ห้องที่เป็นรายเดือนที่ผมรวมค่าไฟเข้าไปอยู่ในค่าเช่าเลยแล้วก็ห้องที่เป็นรายวันเนี่ยของผมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นห้องที่รวมเข้าไปในค่าเช่าแล้วเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อดีมันก็คือแน่นอนครับสะดวกแขกส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่อยากมานั่งวุ่นวายมานั่งจำหรือมานั่งกลัวว่าจะโดนหลอกโดนโกงเรื่องค่าไฟหรือเปล่าถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ชอบที่แบบโอเคเขาเห็นเลยว่านี่คือค่าเช่านะเดือนหนึ่งหรือว่าในระยะที่เขาต้องการจะอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็คือเขารู้ว่านี่ก็คือทั้งหมดแค่นั้นไม่มีมากไปกว่านั้นแล้วซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะทำให้ listing ของเราเนี่ยเป็นที่น่าดึงดูดสำหรับแขกมากขึ้นโดยเฉพาะแขกที่ต้องการความสะดวกสบายไม่ต้องการมานั่งกังวลเรื่องค่าไฟในทีหลังเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสะดวกตัวเราเองเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งจำไม่ต้องมานั่งส่งมิเตอร์ไม่ต้องมานั่งคอยจดมิเตอร์ไฟหรือถามนิติให้จดมิเตอร์ไฟซึ่ง process ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็ลำบากในการจำนะฮะบางทีต้องมานั่งจำว่าเฮ้ยแขกออกแล้วเราส่งมิเตอร์ไฟเราคำนวณค่าไฟไปหรือยังมันก็เพิ่มสเต็ปอีกสเต็ปหนึ่งที่เราต้องจำหรือบางทีถ้าเกิดลืมส่งซึ่งก็เกิดขึ้นกับผมเหมือนกันครับบางทีแขกเข้าแล้วผมลืมส่งให้เขาอย่างเงี้ยแล้วแบบตายแล้วทำไงดีแล้วแบบเพิ่งมาส่งแบบอาทิตย์ต่อมาอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดรวมค่าไฟไปเลยมันก็ง่ายโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีที่สุดก็คือบางทีแขกไม่อยากจ่ายค่าไฟครับแขกไม่อยากจ่ายค่าไฟเขาเห็นค่าไฟแล้วเขาเฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยใช่ไหมฮะซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยสำหรับธุรกิจของผมครับว่าแบบแขกไม่อยากจ่ายแล้วบางทีเขาไม่อยากจ่ายเราก็เกิดปัญหาครับต้องโยนเลื่อนมาให้ Airbnb ซึ่งบางที Airbnb ก็ไม่อยากจ่ายเหมือนกันเพราะเขามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่เขาที่เขาต้องมาจ่ายค่าไฟให้เรามันก็ทำให้เราต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ไปและอีกผลเนกาทีฟที่ตามมากับแขกไม่ชอบหรือไม่ยอมจ่ายก็คือเขาอาจจะให้รีวิวที่ไม่ดีกับเราซึ่งก็เคยเกิดกับผมจริงๆที่แขกลงไปในรีวิวเลยครับว่าค่าไฟแพงมากกับบ้านหลังนี้ซึ่งผมก็แบบเอ้าก็คุณใช้ไฟเยอะมันความผิดผมไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดปัญหาโดยการรวมค่าไฟไปเลยครับซึ่งนั่นก็คือข้อดีข้อเสียหลักๆของการรวมค่าไฟในค่าเช่าไปเลยนะฮะมาพูดกันเรื่องที่สองก็คือการเก็บค่าไฟแยกข้อดีครับอย่างแรกแน่ๆแล้วก็คือเราไม่ต้องกังวลนะว่าค่าไฟเนี่ยมันจะแพงถูกแพงแค่ไหนเพราะว่ามันคิดแยกซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมันเหมาะกับธุรกิจของผมเพราะว่าผมเป็นโคโฮสใช่ไหมฮะผมต้องดีลกับเจ้าของห้องอีกทีหนึ่งผมไม่ได้เป็นห้องของผมเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเจ้าของห้องเนี่ยเขากลัวว่าแบบเฮ้ยค่าไฟมันจะแพงหรือเปล่าถ้าเกิดรวมค่าไฟถ้าเขาต้องจ่ายค่าไฟเองแล้วมันจะ cover ตรงนี้ของเขาไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารวมค่าไฟไปเลยเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ให้เขาว่าโอเคเขาก็ไม่ต้องซีเรียสเขาก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าค่าไฟตรงเนี้ยมันจะกินกำไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกกับเจ้าของห้องครับว่าเขาก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าแบบโอเคมีคนจองมานี่คือรายได้ที่เขาจะได้นะหลังจาก Airbnb หักค่าคอมหลังจากที่ของผมหักค่าคอมของเขาเหลือเท่านี้ก็คือเหลือเท่านี้จริงๆไม่มีแล้วว่าจะต้องหักค่าไฟเท่าไหร่เพิ่มเติมอย่างนู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาก็สะดวกใจสบายใจมากขึ้นกับการที่เราคิดค่าไฟแยกตรงนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแขกบางคนเขาอาจจะอยากได้ที่ที่มันถูกกว่าที่อื่นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะอยากได้ห้องที่มันไม่รวมค่าไฟซึ่งมันอาจจะดูถูกกว่าห้องอื่นเพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันคิดแยกก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาที่ทำให้ listing ของเราอาจจะถูกกว่า listing คู่แข่งของเราซึ่งเขาอาจจะรวมค่าไฟแล้วแต่ก็เสียก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ในเรื่องการรวมค่าไฟก็คือ
แน่นอนครับมันก็คือเสียเวลามากขึ้นต้องคอยจำมันต้องมีกระบวนการในการทวงค่าไฟอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องลืมส่งค่าไฟอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องโดนแขกรีวิวเพราะค่าไฟแพงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงที่ตามมาเนาะที่มันตรงกันข้ามกับการรวมค่าไฟทีนี้ก็มาคุยกันในเรื่องวิธีที่3ซึ่งห้องที่เป็นรายวันที่ผมดูอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะทำเป็นโมเดลนี้ก็คือไฮบริดโมเดลแล้วกันไฮบริดโมเดลคืออะไรสำหรับผมเนี่ยที่ผมดูแลเนี่ยถ้าเกิดแขกอยู่ไม่เกิน1 อาทิตย์ผมก็จะไม่คิดค่าไฟครับก็คือถ้าเกิดโอเคคุณจองมาแค่2-3 วันไม่1 อาทิตย์ผมก็ไม่คิดค่าไฟคุณแต่ถ้าเกิดคุณจองมาเกิน1 อาทิตย์เนี่ยผมคิดค่าไฟคุณถามว่าทำไมถึงมาคิดที่1 อาทิตย์เพราะว่า Airbnb เนี่ยมันตั้งง่ายก็คือถ้าเกิดแขกอยู่เกิน1 อาทิตย์เนี่ยเราสามารถตั้งเป็น weekly discount ได้ทีนี้ weekly discount ผมก็ตั้งลดไปเลยครับลดไป 10%ใช่ไหมฮะซึ่งโอเคมันก็คือเขาอยู่ยาวเราก็ลดให้เขาด้วยแต่ก็คือด้วยความที่เราคิดค่าไฟแยกเราก็สามารถลดราคาได้อย่างเต็มที่เพราะโอเคเราสามารถตั้งราคาเริ่มต้นสูงใช่ไหมครับตั้งราคาเริ่มต้นสูงเพราะว่าค่าไฟรวมนี่ก่อน1 อาทิตย์แต่ถ้าเกิดหลัง1 อาทิตย์มาแล้วเราก็สามารถลดให้เขาได้แบบเต็มที่เพราะว่าคราวนี้ก็คือค่าไฟมันเริ่มคิดยากเพราะฉะนั้นเราก็สามารถลดลงมาได้ซึ่งปกติเนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ยค่าไฟเนี่ยผมจะเพิ่มไปประมาณ 10%สมมติว่าเช่าได้เดือนหนึ่งประมาณ20,000นะแขกจ่าย20,000ผมก็จะบวกไปประมาณ 10%ก็คืออย่างน้อยแขกต้องเพิ่มไปประมาณ22,000อ่ะผมมองว่าแฟร์เนาะถ้าเกิดเราดูแล้วว่าห้องเรากินไฟประมาณเนี้ย2,000ไม่เกิน3,000เราก็บวกไปประมาณนี้มันก็จะอยู่ในช่วงที่ make sense กับการกำหนดค่าไฟหรือบวกเข้าไปในนั้นถามว่าเวิร์กไหมผมว่ามันก็เวิร์กดีมันก็แฟร์สำหรับแขกที่ถ้าเกิดเขาอยู่รายวันเนี่ยพูดจริงๆแขกเขาก็ไม่อยากมานั่งงงค่าไฟจ่ายค่าไฟมันเกินไปอ่ะอยู่แค่ตัด3-4 วันแล้วจะต้องมานั่งจ่ายค่าไฟแย่เขาแบบเขาอยากจะเร็วๆอ่ะมันเร็วไปเร็วเขาไม่อยากมาวุ่นวายตรงนี้ใช่ไหมครับแต่แขกที่อยู่อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเขาก็โอเคเมคเซนส์แล้วเขาอยู่อาทิตย์หนึ่งเขาก็ต้องรับได้ว่าแบบโอเคค่าไฟเนี่ยมันต้องคิดแยกนะมันก็คือไม่ใช่การอยู่แบบชั่วครั้งชั่วคราวซึ่งผมมองว่าโมเดลนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะสมกับห้องที่เป็นรายวันทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออะไรก็คือเรื่องการสื่อสารกับแขกครับว่าโอเคถ้าเป็นรายวันถ้าเกิดต่ำกว่า7 วันเนี่ยฟรีนะแต่ถ้าเกิดเกิน7 วันเราคิดตังค์ตัวนี้เนี่ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องสื่อสารกับแขกว่าโอเคนี่คือการคิดเงินของเรานะไม่ใช่ว่าเขาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์แบบเอ้าสมมติฉันอยู่มา8 วันฉันไม่รู้ว่าฉันต้องจ่ายตังค์นี่อะไรอย่างนี้เขาอาจจะแบบไม่เห็นอะไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการสื่อสารให้ชัดเจนตั้งแต่แรกซึ่งหลักๆนี่ก็คือวิธีในการเก็บค่าไฟของผมนะครับผมมีหัวข้อโบนัสที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆก็คือการ manage ค่าไฟไม่ให้เขาใช้ค่าไฟเยอะเนี่ยทำยังไงตรงนี้เนี่ยก็เจอมากับตัวหลายทีครับโดยผมก็รวบรวมเทคนิคมาให้อยากมาแชร์กับเพื่อนๆก็ตามนี้แล้วกันอย่างแรกเลยครับก็ถ้าเป็นไปได้แล้วก็มีสติกเกอร์ติดไว้ตามปลั๊กต่างๆโดยเฉพาะตามรีโมทแอร์ครับที่วางรีโมทแอร์ว่าเปิดแอร์แล้วปิดด้วยทุกครั้งนะเปิดไฟแล้วปิดด้วยอะไรอย่างนี้เพื่อที่เขาจะได้มีจิตสำนึกในการเปิดแล้วปิดเพราะว่าถึงแม้เราจะคิดค่าไฟแยกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดแอร์มันใช้งานหนักเกินไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพังเร็วมันก็เป็นปัญหากับเราได้ทีหลังอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแหละถ้าเกิดเรามีการติดสติกเกอร์เตือนอะไรต่างๆในห้องเนี่ยให้เขาได้เห็น ให้เขาได้รู้ว่าแบบเราแคร์นะเราแบบคอยย้ำเตือนอะไรเงี้ยนะช่วยกันรักโลกนิดนึงนะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาใช้ไฟน้อยลงอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะส่งเมสเสจเตือนว่าแบบช่วงนี้ร้อนนะลืมปิดแอร์หลังจากออกจากห้องหรือแบบส่งเป็นทิปไปว่าแบบอย่าตั้งแอร์ให้มันเย็นเกินไปไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ค่าไฟเนี่ยมันกินมากเกินไปด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งการตั้ง schedule message ต่างๆเหล่านี้เพื่อเตือนเขาแขกก็อาจจะแบบโอเคมีคนส่งมาเตือนเจ้าของห้องก็ส่งมาเตือนเขาก็อาจจะระวังตรงนี้มากขึ้นว่างั้นเถอะส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการแก้ที่ตัวแอร์เลยซึ่งการแก้ที่ตัวแอร์เลยเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ทำได้หลายวิธีนะฮะซึ่งผมยังไม่เคยทำถึงขนาดที่ผมเห็นบางคนก็อาจจะทำเป็นโรงแรมเลยก็คือการที่จะเปิดปิดแอร์ได้เนี่ยมันจะต้องเปิดปิดโดยใช้การ์ดเท่านั้นแต่ว่าผมยังไม่เคยทำถึงขั้นนั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองมันก็ดีครับก็คือถ้าเกิดเขาออกจากห้องแล้วเขาต้องดึงการ์ดตรงนี้ไปด้วยมันก็อาจจะทำให้แน่นอนประหยัดไฟได้มากขึ้นแต่สิ่งอื่นๆที่ผมทำก็คือมี2 อย่างครับที่ผมทำแล้วผมคิดว่าง่ายกว่าการต้องมานั่งติดการ์ดเพื่อให้แอร์เปิดปิดแบบนั้นอย่างแรกก็คือติดฟิล์มถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดนิติไม่มีปัญหาเรื่องติดฟิล์มกันความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแนะนำให้ติดฟิล์มไว้ที่หน้าต่างครับโดยเฉพาะด้านที่โดนแดดซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้ให้ความร้อนมันไม่เข้ามามากนักในกระจกที่โดนแดดมันก็จะทำให้
แอร์ไม่ทำงานหนักเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับอย่างที่สองที่เราทำได้ก็คือในเรื่องของ compressor air ซึ่งในที่ผมเจอมากับตัวเลยตัว compressor air เนี่ยมันตั้งอยู่ในบาร์โคนี่ตั้งอยู่ตรงระเบียงแล้วระเบียงมันเล็กอะ compressor air เนี่ยมันเป่ากระแทกเหมือนกับสะท้อนไปที่กำแพงด้านตรงกันข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ค่าไฟเนี่ยมันแพงเพราะว่าคอมเพรสเซอร์กลายเป็นว่าตรงระเบียงเนี่ยร้อนมากๆมันก็เลยทำงานหนักมากเพราะแอร์ทำงานหนักมากมันก็เลยกลายเป็นว่ากินไฟมากจริงๆมันมาจากว่าระเบียงมันร้อนทำให้คอมเพรสเซอร์มันนึกว่าห้องยังร้อนอยู่นะนั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับห้องของผมแล้วให้ค่าไฟที่ผมสงสัยว่าแบบเฮ้ยห้องมันเล็กที่เดียวแม่งกินค่าไฟไป3-4 พันซึ่งก็มาเจอตรงเนี้ยว่าอ๋อมันเป็นที่ตัวคอมเพรสเซอร์ทำให้แอร์มันไม่ยอมตัดซึ่งตรงนี้ถามว่าแก้ไขยังไงได้วิธีง่ายที่สุดก็คือมันจะมีตัวเหมือนกับตัวตะแกรงที่ไปติดอยู่หน้าคอมเพรสเซอร์ให้มันเป่าลมออกข้างๆคือแทนที่มันจะเป่าลมตรงใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกับหักเหสายลมถ้ามันเป่าออกข้างๆทำให้ความร้อนเนี่ยมันไดเวิร์ตออกข้างนอกแทนที่มันจะสะท้อนกลับไปที่กำแพงซึ่งมันก็ช่วยนิดนึงกับการทำให้ค่าไฟเนี่ยลดลงอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะเลือก BTU ที่มันเหมาะกับห้องครับ BTU สูงไปถึงแม้ห้องเล็กแต่ใช้ Air BTU สูงเนี่ยมันก็สามารถกินไฟได้เยอะจริงๆนะฮะซึ่งไอ้เครื่องที่ผมบอกเนี่ยผมไปติดแอร์ผิดก็คือเป็นแอร์18,000 BTU แต่ห้องเนี่ยขนาดแค่25ตารางเมตรเท่านั้นเองซึ่งผลออกมาก็คือห้องกินไฟมโหฬารมากกว่าห้องที่ใหญ่ขนาด3-40ตารางเมตรด้วยซ้ำอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายที่เพื่อนๆควรจะทำที่ผมแนะนำมากๆก็คือใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ครับแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นแอร์ที่ประหยัดไฟจริงๆเพราะว่าผมมีห้องที่ผมใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นห้องที่ผมปล่อยเช่ารายเดือนแล้วก็ผมรวมค่าไฟลงไปในนั้นเลยซึ่งผมมั่นใจกับค่าไฟตรงนี้เพราะว่าค่าไฟมันไม่เคยเกิน 3,000 บาทนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000-2,000 ทุกเดือนไม่ว่าแขกจะดูแล้วจะใช้หนักใช้น้อยขนาดไหนซึ่งแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยบอกได้เลยว่าของเขาดีจริงแล้วแอร์ก็เย็นไม่เคยมีแขกบ่นด้วยว่าแอร์ไม่เย็นนะฮะก็ประมาณนั้นครับกับเรื่องค่าไฟที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะคุยเรื่อง Airbnb อยากจะมีห้องที่สนใจจะให้ผมดูแลหรืออยากจะถามคำถามเกี่ยวกับธุรกิจ Airbnb ก็สามารถเข้ามาคุยกับผมได้ครับโดยกดในลิงก์ที่ description ข้างล่างวิดีโอวันนี้แล้วก็สามารถจองเวลามาคุยกับผมได้แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีปัญหาค่าไฟเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วมีเทคนิคอย่างอื่นที่อาจจะอยากจะเอามาแชร์กันก็สามารถเอามาคอมเมนต์ได้ครับส่วนวิดีโอนี้ก็จบลงไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสวัสดีครับ